วันนี้นะคะอ้อนจะมาแชร์ไอเดียนะคะในการ DIY การใช้น้ำตกค่ะเนื่องจากสำหรับอ้อนนะคะการเตรียมผิวเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้การลงครีมหรือการลงเซรั่มตัวอื่นๆเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับอ้อนเนี่ยน้ำตกจึงถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการบำรุงผิวเลยละค่ะและเพราะอย่างนี้ละค่ะอ้อนก็เลยจะมาแชร์ไอเดียการ DIY การใช้น้ำตกให้แบบว่ามีหลากหลายรูปแบบจะได้ไม่น่าเบื่อนะคะไม่ต้องใช้น้ำตกในรูปแบบเดิมๆอีกต่อไปสามารถนำไปปรับใช้หรือว่าอะแดปใช้ได้หลากหลายเลยละค่ะเอาเป็นว่ามันจะมีวิธีไหนกันบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะโดยน้ำตกที่อ้อนเลือกใช้ในวันนี้นะคะก็คือสมุตโตะพาวเวอร์ซีจินเซงเอสเซนส์ค่ะเป็นโสมเกาหลีบวกวิตามินซีตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำตกออร่านะคะซึ่งเขามีวิตามินซีเข้มข้นจากประเทศญี่ปุ่นถึง 10,000 ไมโครกรัมเลยนะทุกคนซึ่งก็จะช่วยทำให้ฝ้ากระหรือว่ารอยดำของเรานะคะที่จะเป็นรอยสิวรอยดำรอยแดงต่างๆค่ะดูจางลงได้ด้วยค่ะพร้อมทั้งนะคะยังทำให้ผิวเนี่ยแลดูเรียบเนียนมากขึ้นด้วยแต่หลักๆนะคะที่อ้อนชอบน้ำตกตัวนี้มากๆเลยนะคะหลังจากที่ได้ทดลองใช้มาแล้วนะคะคือเขาช่วยฟื้นฟูผิวที่แห้งกร้านคืออ้อนเนี่ยเป็นคนที่มีความว่าเป็นผิวผสมนะคะจะมีโซนที่เป็นผิวแห้งเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าในช่วงที่แบบอากาศเปลี่ยนแปลงหรืออากาศแห้งมากๆนะคะก็จะทำให้แบบว่าเป็นลอกๆขุยๆนะคะตัวนี้นะคะก็จะช่วยทำให้ผิวของอ้อนนะคะดูอิ่มน้ำมากขึ้นดูแบบมีความดิวอี้เหมือนเสาเกาหลีอะไรอย่างนี้นะคะคือเติมเต็มน้ำให้กับผิวเราด้วยนั่นเองค่ะและผิวหน้านะคะก็จะดูชุ่มชื้นมากๆเลยละค่ะและตัวนี้นะคะนอกจากที่เขาจะมีโสมและวิตามินซีเข้มข้นแล้วนะทุกคนยังมีคอลลาเจนมีวิตามินอ e, และมีไฮยาลูโรนิกแอซิดด้วยยิ่งไปกว่านั้นค่ะคือหาซื้อง่ายมากๆที่7 -Eleven ทุกสาขาเลยนะคะราคาซองละ49 บาทเท่านั้นเองทุกคนสามารถลองซื้อมาทดลองก่อนได้นะคะถ้าชอบก็ค่อยไปตำซ้ำๆเนอะแต่ว่าอ้อนรับรองว่าทุกคนจะต้องชอบแน่นอนเอาเป็นว่าจะมีวิธีการ DIY อย่างไรบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะมาเริ่มกันที่วิธีแรกนะคะสำหรับวิธีแรกที่อ้อนใช้นะคะก็คือใช้ในทุกๆวันนั่นเองค่ะเช้าเย็นนะคะลงก่อนครีมบำรุงตัวอื่นๆเลยหรือว่าเซรั่มตัวอื่นๆเลยนะคะก็คือหลังจากที่เราล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็สามารถเทผลิตภัณฑ์ของเขาแบบนี้เลยคือเขามีแบบเป็นถุงแบบฝาปิดอย่างเงี้ยคือเหมาะสำหรับการเดินทางมากๆเลยนะลักษณะเนื้อของเขานะคะจะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้นะคะอ้อนก็จะถูวนบริเวณมือนะคะก็คือเหมือนเป็นการวอร์มเขานิดนึงหลังจากนั้นนะคะก็ทำการประคบทั่วหน้าเลยนะคะก็ค่อยๆตบเขาไปไม่ต้องตบแรงนะคะตบแค่แบบเบาๆพอนะคะแบบตบกดสลับกันไปนะคะแล้วก็ใครที่แบบสะดวกแบบนวดวนนิดนึงก็ได้นะคะเพื่อให้หน้าของเรานะคะดูกระชับมากขึ้นด้วยค่ะแต่สำหรับวิธีแรกนะคะมีทริคอีกเล็กน้อยค่ะสำหรับใครที่แบบว่ารูขุมขนกว้างนะคะและอยากกระชับรูขุมขนอ้อนแนะนำว่าให้นำไปแช่ตู้เย็นก่อนค่ะถ้าสมมุติจำเป็นต้องใช้เร่งด่วนก็สามารถแช่ห้องฟรีซได้นะคะสักแบบ 5-10 นาทีก็ค่อยเอาออกมาใช้วิธีนี้นะคะจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเฟรชขึ้นด้วยนะทุกคนรวมถึงทำให้รูขุมขนเนี่ยเล็กลงได้ด้วยล่ะค่ะและวิธีที่2นะคะอ้อนจะใช้สำลีค่ะก็เป็นสำลีแบบไหนก็ได้นะคะอ้อนจะใช้แบบประหยัดโทนเนอร์ก็คือแบบบางๆหน่อยนะคะแบบนี้นะก็จะเลือกที่แบบมันไม่หนามากเพราะว่ามันก็จะไม่เปลืองเซรั่มของเราด้วยนะคะแล้วก็ทำให้ซึมซาบสู่ผิวได้โดยตรงมากกว่าแบบหนาๆเนาะหลังจากที่เตรียมสำลีมาแล้วนะคะสำหรับอ้อนนะอ้อนก็จะเทใส่ขวดไว้แบบนี้ค่ะเป็นขวดแบบกดหรือว่ายังไงก็ได้นะแต่ว่าอ้อนเลือกแบบจะเป็นฝาปั๊มแบบนี้นะคะก็สามารถแบบกดจึกๆแล้วเขาก็จะออกมาตรงนี้เลยเนื้อผลิตภัณฑ์ก็จะออกมาแล้วก็เอาสำลีนะคะซับไว้แบบนี้แล้วก็กดนะคะจนกว่าจะทั่วแผ่นนะคะหรือใครที่ไม่มีขวดแบบนี้นะคะก็สามารถเทเนื้อผลิตภัณฑ์ลงที่สำลีได้โดยตรงเลยค่ะจากนั้นนะคะก็จะเอามาแปะบริเวณหน้านะคะจะข้างแก้มกับบนทีโซนต่างๆหรือจะทั่วหน้าเลยก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าสำหรับวิธีนี้นะคะอ้อนจะใช้ประคบใต้ตานะคะหรือว่ารอบดวงตานั่นเองค่ะสำหรับวิธีนี้นะคะก็จะช่วยทำให้ผิวรอบดวงตาของเราหรือว่าใต้ตาของเรานะคะดูตื้นขึ้นด้วยดูเฟรชมากขึ้นนั่นเองค่ะแต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องประคบไว้นานนะคะก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยก็สัก5 หรือ 10 นาทีก็ได้ค่ะและหลังจากที่เรานำสำลีออกนะคะคือยังไม่ต้องทิ้งนะทุกคนให้เอาสำลีนะคะมาเช็ดบริเวณคอแล้วก็
นวดวนไปค่ะหรือใครที่มีผิวแห้งกร้านนะคะอย่างเช่นข้อศอกหรือแขนต่างๆหรือว่าตะตุ่มคือใช้ได้หมดเลยนะทุกคนสามารถนำสำลีที่เราใช้แล้วนะคะที่เราประคบที่หน้านะก็เอามาเช็ดเอามาถูใช้ต่อได้เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของการใช้เซรั่มนะคะคือประหยัดนั่นเองทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วก็ตามที่อ้อนบอกถ้าเกิดเราเอาไปใช้ในส่วนอื่นๆได้ด้วยก็จะเป็นการใช้แบบว่าคุ้มค่ามากๆนะคะต่อมานะคะเป็นวิธีที่3ค่ะวิธีที่3นะคะอันนี้คืออ้อนชอบมากๆเลยค่ะคือโดยปกติแล้วนะคะอ้อนจะติดสเปรย์น้ำแร่มากๆนะคะจะชอบพกติดกระเป๋าไว้เลยจะใช้แบบหลายแบรนด์มากๆทุกคนเพราะโดยส่วนตัวนะคะเวลาที่อ้อนออกไปแบบว่าถ่ายงานกลางแจ้งหรืออะไรอย่างนี้นะเวลาออกทริปเวลาเที่ยวอ่ะมันจะค่อนข้างเจอมลภาวะที่เยอะมากๆทั้งร้อนทั้งแดดทั้งอะไรต่างๆมากมายเลยนะคะทุกคนอ้อนก็เลยชอบที่จะพกสเปรย์น้ำแร่นะคะโดยวิธีนี้นะคะเราจะใช้น้ำตบของสมุตโตะนี้แหละค่ะมาทำสเปรย์น้ำแร่ด้วยตัวเองกันค่ะซึ่งง่ายมากๆโดยอ้อนจะเทเซรั่มน้ำตบตัวนี้นะคะลงไปในขวดสเปรย์เลยนะคะก็เทลงไปตามความเหมาะสมของเพื่อนๆได้เลยหลังจากนั้นนะคะก็ตามด้วยน้ำแร่นะคะเราจะใส่มากน้อยแล้วแต่ความพึงพอใจของเพื่อนๆเลยนะแต่ว่าอ้อนแนะนำให้ใส่เยอะกว่าผลิตภัณฑ์จะดีกว่านะคะเพราะว่าบางทีอะถ้าเกิดว่าเราใส่เนื้อผลิตภัณฑ์แบบโดยตรงเลยเยอะๆเลยอะไรเงี้ยเยอะกว่าน้ำอะไรเงี้ยอาจจะทำให้แบบว่าหัวสเปรย์ออกได้แบบกระจายไม่ทั่วกันนะคะหลังจากนั้นนะคะอ้อนจะไม่ใช้วิธีการเขย่าแรงๆนะคะแต่อ้อนจะใช้เพียงแค่คว่ำลงเบาๆนะคะแบบคว่ำเขาลงเบาๆแบบนี้แค่นี้นะคะประมาณแบบ 3-4 ครั้งนะคะก็เข้ากันแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้สเปรย์น้ำแร่สมุตโตะมาแล้วนะคะโดยที่เราสามารถอะแดปใช้ได้หนูทุกคนคือ1ใช้ได้หลากหลายมากๆวิธีนี้คือชอบมากๆนะคะหลังจากนั้นเราก็สามารถฉีดสเปรย์น้ำแร่ได้เลยนี่เดี๋ยวอ้อนฉีดเลยคือสดชื่นมากๆเลยนะทุกคนและทริคสำหรับวิธีนี้นะคะคือตัวสเปรย์น้ำแร่เนี่ยสามารถใช้ก่อนแต่งหน้าก็ได้หรือจะใช้หลังแต่งหน้าก็ได้หลังลงเมคอัพแล้วสามารถฉีดอีกครั้งเพื่อล็อกแล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยเข้าที่เข้าทางกันให้แบบเซ็ตตัวอะไรอย่างนี้นะทุกคนหรือจะใช้ระหว่างวันก็ได้นะคะแบบที่อ้อนชอบใช้เลยคือเป็นการพกไปใช้ในระหว่างวันเวลาที่เรารู้สึกว่าอยากเติมแป้งรู้สึกหน้ามันเยิ้มและทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยอยู่ทนตลอดวันเมคอัพก็ติดทนด้วยผิวหน้าก็ชุ่มชื้นด้วยไม่แห้งกร้านหรือว่าเวลาแต่งหน้าก็จะแบบไม่แคลกแตกอะไรอย่างนี้นะคะวิธีสุดท้ายนะคะก็คือการใช้แผ่นมาสก์แบบนี้นะคะเป็นมาสก์ DIY นั่นเองนะทุกคนจะใช้แบบว่าเทผลิตภัณฑ์โดยตรงลงไปที่ตัวของชีสมาสก์เลยก็ได้นะคะหรือจะใช้ขวดแบบนี้ก็ได้คืออ้อนชอบใส่ไว้อย่างนี้มากกว่าสำหรับวิธีของอ้อนนะคะคืออ้อนจะแบบว่าเปิดฝามาแบบนี้ใช้ฝาปั๊มแบบนี้แล้วก็อ้อนจะเอามาร์คชีทตัวนี้นะคะใส่ลงไปตรงนี้หลังจากนั้นนะคะอ้อนก็จะทำการกดเลยเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะหรือเนื้อเซรั่มของสมุตโตะเนี่ยน้ำตกมันก็จะออกมาแล้วเห็นไหมทุกคนนี่แค่นี้เองมันก็ไม่เลอะเทอะด้วยนะคะเวลาที่เราบีบเพิ่มจนกว่าจะชุ่มเลยนะทุกคนหลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้เป็นมาร์คเซรั่มน้ำตบโสมเกาหลีบวกวิตามินซีของสมุตโตะมาใช้แล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็เอาแผ่นมาร์คเนี่ยมาร์คไปที่บริเวณหน้าของเราเลยค่ะทุกคนทิ้งไว้สัก 5-10 นาทีก็ได้นะคะหรือจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยเนาะคือกลิ่นของเขาทำให้อ้อนเฟรชมากเลยทุกคนหลังจากที่เรามาร์คเสร็จแล้วนะคะก็ให้นวดบริเวณใบหน้านะคะนวดนิดนึงนะคะเพื่อให้เนื้อเซรั่มนะคะสามารถซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะก็นวดไปเลยนะคะและเหมือนเดิมนะคะหลังจากที่เรามาร์คเสร็จแล้วนะคะก็เอามาเช็ดตามคอตามข้อศอกต่างๆหรือว่าตามตะตุ่มตามจุดที่เราแบบว่ามีผิวแห้งกร้านเป็นยังไงคะแต่ละวิธีก็คือง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆสามารถนำไปทำตามกันได้นะคะโดยใช้แค่สมุตโตะ Power C Ginseng Essence แค่ตัวเดียวก็คือจบเลยสามารถ DIY ใช้ได้แบบหลากหลายรูปแบบเลยนะคะทำให้เซรั่มน้ำตบตัวนี้นะคะดูมีประโยชน์มากขึ้นมากๆเลยก็เพื่อนๆสามารถนำไปอะแดปใช้กันได้นะคะตามความเหมาะสมหรือว่าตามความชอบของแต่ละบุคคลเลยเนาะถ้าเกิดว่าใครนะคะมีวิธีอื่นๆนะคะเพิ่มเติมก็สามารถแนะนำหรือคอมเมนต์คุยกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยเนาะก็สำหรับคลิปนี้อ้อนต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอนี้ขอตัวไปกันค่ะบ๊ายบาย